อะไรอะไรก็ได้ลอยฟุตกลางอากาศยังไงหมาเนี่ย ทอดหมูทอดไก่ตำแตงแกงอ่อมริมทะเลหนองกอยบรรยากาศริมทะเลหนองกอยค่ะ อร่อยไหมคะ ไม่อร่อยค่ะ โอ๊ย อร่อยไหมคะ ไม่อร่อย เอากินทำไม อร่อยไหมคะ คนทำพูดไม่ออกเลยพูดใหม่ให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งอร่อยไหมคะ อุ้ยอ๋อ อร่อยไหมคะ อย่าไม่อร่อยค่ะ กินก่อน บ่อร่อยให้ไปกินหญ้าได้ป่ะนี่ หนูว่ามันงัว เอาบ่อร่อยเนาะเดี๋ยวแม่กับครูบ่ให้กินน้ำอร่อยไหมคะ อร่อยมากค่ะ อร่อยค่ะ